สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ขนมจีนป้าเขียวที่คีรีวงศ์นะฮะร้านชื่อดังที่ต้องมานะครับถ้ามานครWe are in Nakhonsithammarat at the big temple, Wat Pra Mahata. เราอยู่กันที่วัดพระมหาธาตุนะครับที่จังหวัดนครสวัสดีครับตอนนี้อยู่สนามหน้าเมืองนะครับก็จะเห็นคนมาวิ่งจ็อกกิ้งนะครับเต้นแอโรบิกนะ ใส่แขนขึ้นมา